วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะยังมีเมนูรวมมิตรน้ำกะทิมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะขั้นตอนเนี่ยอาจจะดูยุ่งยากไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าวิธีการทำเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเมนูนี้นะคะต้องห้ามพลาดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูรวมมิตรน้ำกะทิอันนี้เป็นส่วนของแป้งทำตัวลอดช่องสิงคโปร์นะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำใบเตยส่วนที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของแป้งคองแคลงนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำอัญชันและส่วนที่3นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวทับทิมกรอบค่ะก็จะมีแห้วดิบนะคะหั่นเป็นเต๋าแป้งมันน้ำหวานกลิ่นสละค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวน้ำเชื่อมนะคะก็จะมีน้ำลายดอกมะลิน้ำตาลทรายแล้วก็ขนุนสุกหั่นเป็นเส้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะคะของเมนูนี้นะคะก็คือน้ำกะทิแล้วก็น้ำแข็งค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูรวมมิตรน้ำกะทิกันค่ะอันดับแรกเดี๋ยวจะทำตัวน้ำเชื่อมทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะน้ำหม้อตั้งไฟเลยค่ะใส่น้ำลอยดอกมะลิลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเดี๋ยวเราจะรอให้ตัวน้ำตาลทรายละลายค่ะตอนนี้นะคะน้ำตาลของเราก็ละลายเรียบร้อยเราก็จะนำขนุนนะคะที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปโอเคเรียบร้อยค่ะก็ปิดไฟเตรียมตัวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะหลังจากที่เราทำน้ำเชื่อมเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของโรวมมิตรกันเลยค่ะสำหรับโรวมมิตรที่จะทำวันนี้นะคะก็จะมีตัวลอดช่องสิงคโปร์ค่ะตัวคลองแคลงแล้วก็ทับทิมกรอบนะคะแต่ว่าอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาทำตัวลอดช่องสิงคโปร์กันก่อนเลยผสมแป้งนะคะลงไปเลยค่ะคนให้เข้ากันด้วยและนี่นะคะก็เป็นน้ำเดือดจัดค่ะเทลงไปเลยแล้วก็คนเร็วๆนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือนวดนะคะถ้ารู้สึกว่ามันแบบอุ่นๆแล้วนะคะเราจะนวดแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าตัวแป้งนะคะจะเป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดมือค่ะและนี่นะคะก็คือรูปร่างหน้าตานะคะที่เรานวดได้นะคะจะต้องนวดเป็นก้อนแบบนี้แล้วแป้งก็จะต้องไม่ติดมือนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมารีดแป้งกันเลยค่ะหลิงจะเอาแป้งนวลนะคะทาที่มือนิดนึงเราจะแบ่งแป้งกันก่อนเอาแป้งนวลโรยๆที่เขียงนิดหน่อยค่ะเพื่อกันไม่ให้แป้งติดนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะใช้ rolling pin นะคะมานวดเลยค่ะเราจะรีดไปนะคะอย่าให้ตัวแผ่นแป้งเนี่ยมันมีความหนามากจนเกินไปโอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาตัดแป้งกันเลยค่ะสำหรับความยาวนะคะก็ขึ้นอยู่กับการที่เรารีดแป้งนะคะเราก็จะตัดแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะระหว่างนี้นะคะเราก็จะเอาแป้งนวลนะคะโรยลงบนแป้งที่เราตัดเอาไว้แล้วด้วยนะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องติดกัน ค
และนี่นะคะก็คือหน้าตาของลอดช่องสิงคโปร์ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวหญิงจะนำไปพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวคลองแคลงกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวคลองแคลงกันนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวน้ำอัญชันนะคะที่อิงนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะให้เดือดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันค่ะแป้งมันกับแป้งข้าวเจ้านะคะเดี๋ยวเราก็จะคนค่ะให้เข้ากันเลยเมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเทค่ะน้ำอัญชันนะคะลงไปแล้วก็คนแบบเร็วๆนะคะใช้ช้อนคนก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันยังแบบร้อนอยู่รอให้ตัวแป้งมันอุ่นๆก่อนนะแล้วก็ค่อยใช้มือนวดโอเคค่ะพอมีความรู้สึกว่าแป้งมันอุ่นๆแล้วนะคะเราก็ใช้มือนวดได้เลยอิงก็จะนวดแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะเป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดมือค่ะตอนนี้นะคะก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต้องไม่ติดมือเนาะเด็กก็จะมาทำตัวคลองแคลงกันเลยค่ะเดี๋ยวจะหยิบมาสักก้อนหนึ่งนะคะก้อนน้อยๆก็พอหรือว่าอยากได้คลองแคลงตัวขนาดเท่าไหร่ก็ตามใจชอบเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็กดให้เป็นแบนๆแบบนี้แล้วก็ลูดค่ะให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับพิมพ์คลองแคลงนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่ทั่วๆไปค่ะเดี๋ยวก็จะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆให้หมดเลยค่ะตอนนี้นะคะยังทำตัวคลองแคลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำทับทิมกรอบกันต่อค่ะเราจะมาทำทับทิมกรอบกันนะคะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเอาแห้วนะคะมาแช่กับตัวน้ำหวานกลิ่นสลัดของเราก่อนนะคะเราก็จะคลุกเคล้าให้ทั่วเลยเดี๋ยวเราจะแช่นะคะเพื่อให้ตัวน้ำแดงนะคะซึมเข้ากับตัวแห้วก่อนพักทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะตอนนี้นะคะอิงก็แช่ทิ้งเอาไว้นะคะเป็นเวลา 5-10 นาทีครบเรียบร้อยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการคลุกกับแป้งกันเลยค่ะโอเคเจ้าโบมานะคะใส่แป้งเลยเราก็จะเอาตัวทับทิมกรอบนะคะที่เราแช่ไว้ใส่ลงไปเลยค่ะเอาน้ำออกนิดนึงนะคะแล้วก็คลุกนะคะให้ตัวแป้งเนี่ยติดกับตัวแห้วนะคะให้ทั่วเลยเมื่อเราคลุกนะคะให้ทั่วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสลัดแป้งนะคะออกก่อนนิดนึงก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวจะทำให้ครบเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะหลังจากที่เราทำตัวโรวมมิตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลวกกันนะคะตอนนี้ก็ตั้งน้ำให้เดือดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ทับทิมกรอบลงไปก่อนนะคะและนี่นะคะก็คือน้ำเย็นนะคะทิ้งเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะนำมาช็อกตัวโรวมมิตรของเราค่ะ
ตอนที่เราใส่ไปได้สักพักนึงนะคะเราก็หาที่ตักมาคนนิดนึงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวทับทิมกรอบเนี่ยติดกันหลังจากนี้เราก็จะรอให้สุกค่ะสำหรับวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือเมื่อสุกนะคะตัวทับทิมกรอบของเราจะลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะคะค่ะตอนนี้นะคะตัวทับทิมกรอบก็สุกเรียบร้อยเดี๋ยวจะตักขึ้นค่ะแล้วก็นำไปแช่ในน้ำเย็นโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะลวกตัวคองแคงต่อเลยนะคะเราจะใช้น้ำเดียวกันนี่แหละลวกนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะเราก็จะเอาที่ตักเขี่ยๆมานิดนึงกันติดนะคะเดี๋ยวก็จะรอให้สุกนะคะก็หลักการเดียวกันกับทับทิมกรอบเลยก็คือถ้ามันสุกเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาด้านบนค่ะตอนนี้คลองแครงก็สุกเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้นค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะลวกลอดช่องสิงคโปร์ต่อเลยอันนี้ก็เดี๋ยวรอสุกนะคะถ้าสุกแล้วเดี๋ยวตัวลอดช่องจะลอยขึ้นมาข้างบนค่ะค่ะตอนนี้นะคะตัวลอดช่องของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วก็จะตักนะคะขึ้นในน้ำเย็นเหมือนกันเมื่อตักเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนี้เราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูรวมมิตรน้ำกะทิของเราค่ะขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ว่าวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยแล้วก็หน้าตาก็ดูน่ารับประทานมากๆด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากที่จะทำเมนูนี้สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ